สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ช่องมนตราศักดิ์สิทธิ์จะพาท่านเข้าสู่เรื่องเล่าตำนานของวัดในเมืองไทยจากเรื่องราวเล่าขานสู่ตำนานความสะพรึงกลัวเราได้รวบรวมนำมาแบ่งปันในวิดีโอนี้จะมีวัดไหนเรามารับชมกันเลยนะครับโรงเรียนร้างที่วัดเก่าวัดน้อยจังหวัดนครปฐมโรงเรียนร้างที่ปลูกสร้างอยู่บนพื้นที่วัดอายุกว่า30ปีถือเป็นอีกสถานที่หลอนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมประวัติเรื่องเล่ามีอยู่ว่าเดิมที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งมาสมัยนั้นมีทุนทรัพย์อยากสร้างโรงเรียนซึ่งเดิมนั้นได้มีอยู่แล้วแต่ด้วยณช่วงนั้นอยากขยายโรงเรียนเพิ่มโดยมาใช้พื้นที่ของวัดซึ่งแรกเริ่มมีผู้ไม่เห็นด้วยเยอะแต่สุดท้ายไม่สามารถขัดขวางได้แต่หารู้ไม่โรงเรียนดังกล่าวได้สร้างอยู่ตรงที่ดินป่าช้าเก่าของวัดตัวอาคารเรียนยังได้สร้างคร่อมบนเชิงตะกอนเผาผีเดิมอีกด้วยช่วงที่ก่อสร้างโรงเรียนมีอุปสรรคมากมายทั้งคนงานก่อสร้างประสบอุบัติเหตุกระทั่งเสียชีวิตท้ายสุดทางเจ้าของโรงเรียนสามารถสร้างจนเสร็จโดยรูปลักษณ์โรงเรียนจะเป็นตึกสูง3ชั้นลักษณะอาคารดูทันสมัยออกสไตล์ไปทางยุโรปคล้ายกับโบสถ์คริสต์เนื่องจากโรงเรียนอาจไม่ใหญ่มากนักประกอบกับรับนักเรียนเพิ่มไม่มากเฉพาะนักเรียนชั้นประถมปีที่5และ6เท่านั้นจึงมีครูอยู่ภายในโรงเรียนไม่ถึง10คนกับพานโรงราวประมาณ 2-3 คนครั้นโรงเรียนเปิดสอนเริ่มมีเรื่องราวแปลกสยองอยู่เรื่อยโดยมีเด็กนักเรียนรวมถึงครูมักจะเจอเรื่องราวอาถรรพ์และในบางครั้งช่วงตอนกลางวันเห็นเป็นเงาคนเดินอยู่บนอาคารเรียนบางทีเด็กเดินลงจากบันไดจะมีเหมือนบางสิ่งมาแกล้งผลักให้ตกบันไดจนได้รับบาดเจ็บกันไปหลายรายแต่เหตุการณ์เริ่มน่ากลัวมากขึ้นและต่อเนื่องคือเหตุการณ์หนึ่งขณะที่ครูสอนเด็กอยู่ในห้องเรียนกลับมีสิ่งที่ไม่ได้รับเชิญซึ่งเป็นใครไม่ทราบเข้ามานั่งเรียนอยู่ด้วยเรียกได้ว่าหลอนไปทั้งเด็กและครูเลยสถานที่แห่งนี้ยังเป็นเรื่องเล่าเด็กหญิงชื่อนิดซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่นี่และลุงทิ้งผู้เป็นพานโรงทั้งคู่ถือว่าเป็นวิญญาณที่มีตัวตนจริงและเคยอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยโดยน้องนิดนั้นมีโรคประจำตัวได้เสียชีวิตที่โรงเรียนแห่งนี้ส่วนลุงทิ้งผู้ที่เป็นพานโรงที่จิตผูกพันกับโรงเรียนเคยกินนอนอยู่ที่นี่พอเสียชีวิตไปดวงจิตเลยไม่ได้ไปไหนจากประวัติของลุงทิ้งสมัยที่มีชีวิตจัดเป็นพวกมีอาคมและเลี้ยงผีพอลุงเสียชีวิตไปเหล่าบรรดาผีที่เลี้ยงกลับถูกปล่อยออกมาเพ่นพ่านในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยยิ่งวันไหนที่ตรงกับวันโกนหรือวันพระคนแถวนั้นจะได้ยินเสียงโหยหวนกรีดร้องลักษณะคล้ายเสียงเปรตหรือมีเสียงคนเดินภายในโรงเรียนแห่งนี้แต่ด้วยเหตุผลประการใดไม่ทราบโดยแน่ชัดโรงเรียนนี้ได้ปิดตัวลงเป็นเวลานานกว่า30ปีแล้วและยังเป็นอาคารร้างจนถึงปัจจุบันยังมีเรื่องเล่าสยองที่เกิดภายในโรงเรียนนี้อีกต่อเนื่องในช่วงที่โรงเรียนร้างได้มีหญิงสาวผูกคอตายที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้างอาคารเรียนหลังจากนั้นมาชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาต่างได้พบและเจอวิญญาณผู้ตายอยู่บ่อยครั้งนับว่าเพิ่มความน่ากลัวและเฮี้ยนเข้ามาอีกไม่ว่าจะมายืนอยู่ใต้ต้นไม้หรือกระทั่งนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้เป็นที่หลอนของชาวบ้านอยู่พักหนึ่งเลยว่าได้สุดท้ายพระที่วัดแห่งนี้ท่านเห็นว่าเริ่มจะไม่ค่อยดีจึงได้ให้ชาวบ้านระแวกนั้นช่วยกันตัดต้นไม้ต้นนั้นทิ้งไปรวมถึงสวดส่งให้ดวงวิญญาณผู้ที่ผูกคอตายไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเรื่องราวปรากฏตัวของหญิงสาวเลยเงียบและจางหายไปนี่คือเรื่องราวสยองขวัญแห่งโรงเรียนร้างหลังวัดน้อยที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ตำนานเดียวหากแต่มีหลายเรื่องราวอยู่ในสถานที่เดียวแต่นี่คือตำนานเล่าที่น่ากลัวที่สุดจากอดีตสู่ปัจจุบันศาลาผีดุวัดบ้านแก่จังหวัดอ่างทองตำนานศาลาสุดหลอนอีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่าห้ามทำความสะอาดศาลาแห่งนี้ถ้าหากไม่เชื่อจะต้องมีคนเสียชีวิตเรื่องเล่าผีเฮี้ยนอาถรรพ์วัดบ้านแก่ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเรื่องมีอยู่ว่ามีคนเจอผีที่ศาลาการประเรียนจนเป็นที่เล่าขานกันมานั้นอาจจะเกิดจากจิตผู้นั้นที่อ่อนไหวจากที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านเล่าถึงความเฮี้ยนเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกที่บริเวณศาลาการประเรียนวัดบ้านแก่เล่ากันว่าขณะตอนกลางวันได้เห็นวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในบริเวณใต้ถุนศาลาการประเรียนเป็นประจำแต่การเข้าไปในศาลานั้นกลับไม่ยอมออกมาหรือในบางครั้งภายในใต้ถุนศาลาการประเรียนนั้นมักจะได้ยินเสียงเหมือนคนทำอะไรอยู่รอบๆภายในบริเวณใต้ถุนศาลาแต่เมื่อเดินเข้าไปดูพบแต่ความว่างเปล่าเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติเลยในช่วงยามค่ำคืนชาวบ้านมักจะพบเห็นคนเดินอยู่บนศาลาการประเรียนเป็นประจำ
บางคนเห็นมีผู้คนจับกลุ่มนั่งกันอยู่บนศาลากันเป็นจำนวนมากทั้งที่วัดไม่มีงานพิธีใดๆเลยแต่ก็จะเห็นอยู่ประจำบางคนเห็นยืนเกาะลูกกรงที่ศาลาการประเรียนและเห็นเป็นรูปคนที่ยืนอยู่แต่ไม่เห็นมีขาครั้นที่มีงานศพจะพบว่าน้ำประปาที่อยู่บริเวณบนศาลาการประเรียนนั้นจะหยุดไหลทุกครั้งทั้งที่วัดนั้นปล่อยน้ำตามปกติส่วนในยามค่ำคืนบนศาลาการประเรียนในตอนกลางคืนนั้นผู้คนก็จะไม่ค่อยกล้ามาบนศาลาการประเรียนเพียงลำพังบนศาลาการประเรียนนั้นมีการเชื่อมต่อไปยังเมนเผาศพเป็นศาลาการประเรียนที่บรรยากาศสุดวังเวงบริเวณจุดใต้เมนเผาศพจะพบว่ามีจอมปลวกขนาดใหญ่เชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ด้วยชาวบ้านแถวนั้นไม่พลาดที่จะขอหวยอยู่เป็นประจำที่ผ่านมานั้นเคยมีวัยรุ่นคึกขนองอยากลองดีท้าพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งเจอดีกันเกือบทุกคนในวัดแห่งนี้โดยที่ผ่านมานั้นทางวัดได้ทำบุญโต๊ะจีนผีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เหล่าดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วเป็นประจำทุกปีแต่ยังมีบางครั้งผู้คนในย่านนั้นยังเจออยู่ดีนี่เป็นเรื่องเล่าขานและเป็นตำนานที่บอกเล่าปากต่อปากกันจนถึงณปัจจุบันวัดเมืองหรือวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎ์เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3ในปีพุทธศักราช 2377 วัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานทั้งยังเคยเป็นสถานที่ประหารชีวิตอั้งยี่ในสมัยรัชกาลที่ 3เดิมชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่าวัดเมืองต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5เมื่อคราวเสด็จประพาสเมืองฉะเชิงเทราได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎ์ซึ่งหมายถึงวัดที่ลุงของพระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างโดยสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดได้แก่หอระฆังเก่าที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2478 ศาลกรมหลวงรัตนเรศศาลเจ้าขนาดเล็กสร้างขึ้นตามศิลปะแบบจีนพระอุโบสถหลังเก่าที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงและหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนอกจากนี้ยังมีพระวิหารที่มีมุกเด็ดด้านหน้าและด้านหลังมีหลังคารถ4 ชั้นภายในพระวิหารแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระประธานและพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง3 ศอกเศษจำนวน4 องค์พร้อมกับมีรอยพระพุทธบาทจำลองหล่อด้วยสำริดมีภาพมงคล108ที่หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดวงจักรและกรมหมื่นนรงค์มีเรื่องเล่าอยู่ว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่มีกลุ่มคนจีนเกิดแข่งข้อกับเจ้าเมืองโดยการก่อการกบฏเมืองจึงถูกประหารจำนวนกว่า 3,000 รายตำนานวิญญาณฮิตลานประหารวัดเมืองจึงเป็นที่เล่าขานกันมานานในอดีตการเคยใช้วัดแห่งนี้ในการตัดสินประหารชีวิตตั๋วเหี่ยกลุ่มกบฏคนจีนเมื่อปีพ.ศ. 2391 สมัยรัชกาลที่ 3โดยครั้งนั้นเป็นข่าวดังไปทั่วหัวเมืองต่างๆครั้นรู้สึกสาสมหรือสะสมใจหรือบางคนสงสารน่าเวทนาศพอั้งยี่หรือที่เรียกอีกชื่อตั๋วเหี่ยแต่ละศพถูกประหารด้วยวิธีตัดหัวและทำการเคี่ยนก่อนแล้วทำการตัดหัวหรือบางคนที่เป็นหัวโจกใหญ่ถูกแยกนำเข้าไปที่พระนครเพื่อทำการประหารแม้แต่ญาติพี่น้องของตัวเองถูกตัดหัวไปต่อหน้าต่อตาแต่ช่วยอะไรไม่ได้เพราะในสถานะตอนนั้นกลัวจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยจึงจำต้องปล่อยให้พ่อแม่ลูกโดนประหารไปตามกันความตายของพวกตู้เหี่ยต่างทุกทรมานแสนสาหัสจิตสุดท้ายก่อนสิ้นลมเต็มไปด้วยความกลัวมีอารมณ์โกรธแค้นยามที่วิญญาณออกจากร่างจิตจึงยึดอารมณ์ดังกล่าวเป็นที่ตั้งนำพาไปสู่ภพภูมิที่เรียกว่าไม่สงบบางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณที่ตายโหงยังไม่ถึงเวลาตายแต่ด้วยกรรมตัดรอนวิญญาณทั้งหลายจึงสิงสถิตอยู่ในวัดเมืองเต็มไปหมดนับจากนั้นวัดเมืองจึงขึ้นชื่อว่าเป็นวัดผีดุมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถ้านับย้อนหลังไปอีกร้อยปีวัดเมืองรวมถึงชุมชนรอบวัดไม่ได้เจริญในแบบทุกวันนี้ชาวบ้านสมัยก่อนที่ล่องเรือมาหรือจำต้องเดินทางผ่านวัดต่างเคยพบเห็นดวงวิญญาณของพวกตั๋วเหี่ยอยู่บ่อยครั้งบางคนเล่าว่าพอผ่านวัดตอนดึกๆจะเห็นคนยืนอยู่ข้างกำแพงวัดมีเลือดท่วมไปทั้งตัวมือข้างหนึ่งหิ้วหัวตัวเองบ้างได้เล่าว่าพบเห็นเหล่าดวงวิญญาณมาในสภาพเหมือนนักโทษแขนขาดขาขาดร่างกายถ่ายผอมโซจนเหลือแต่กระดูกสภาพอดอยากหิวโหยหรืออาจเป็นเพราะไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างไรก็ตามเมื่อการเวลาผ่านไปปัจจุบันสภาพชุมชนรอบบริเวณเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตามกาลเวลาความน่ากลัวหรือเรื่องราวผีน่ากลัวที่เคยได้ยินหรือพบเห็นกันบ่อยๆเหมือนในสมัยก่อนเริ่มลดน้อยลงไปความเจริญย่างก้าวมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันจึงเป็นที่มาศพอั้งยี่ผีหัวขาดแห่งวัดเมืองวัดบางแพรกใต้
เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่ในตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีด้านหลังของวัดติดกับเรือนจำกลางบางขวางบริเวณแดน 9 และแดน 11 นักโทษประหารในสมัยที่ยังไม่เปลี่ยนวิธีการประหารชีวิตมาเป็นการฉีดยาและช่วงยังไม่มีการขอพระราชทานอภัยโทษมีศพนักโทษประหารที่ถูกนำออกมาทางประตูแดงแห่งนี้อยู่บ่อยครั้งก่อนจะนำศพไปทำพิธีชาปนกิจหรือรอญาติมารับศพเหล่านั้นจะนำไปเก็บไว้ที่ช่องเก็บที่วัดบางแพรกใต้สำหรับช่องเก็บศพสร้างราวประมาณ30ช่องมีเรื่องเล่าขานถึงความเฮี้ยนน่ากลัวว่าเจอวิญญาณนักโทษที่ถูกประหารแล้วนั่งรอญาติมารับอยู่บริเวณนี้หรือบางครั้งจะเจอนักโทษเดินไปมาโดยที่ขามีโซ่ติดอยู่ทั้งสองข้างเดินวงเวียนไปมาอยู่รอบบริเวณประตูแดงบางเรื่องเล่าศพที่ถูกประหารแล้วยังไม่มีการอัญเชิญดวงวิญญาณออกนอกเรือนจำดวงวิญญาณนักโทษจะเดินวงเวียนอยู่ภายในเรือนจำจนเป็นที่เรื่องลือน่ากลัวจนต้องนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้ไปทำการเรียกดวงวิญญาณออกมาสู่สุคติในราวพุทธศักราช 2546 มีการประหารนักโทษเด็ดขาดไป4 รายโดยศพนักโทษที่ถูกประหารแล้วจะถูกนำออกมาทางประตูแดงหรือเรียกอีกชื่อว่าประตูผีประตูนี้คนตายเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ผ่านลักษณะเป็นประตูเล็กเตี้ยทรงคล้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสทาสีแดงสดในปัจจุบันประตูแดงนี้คล้ายเหมือนปิดตายมีนักโทษประหาร2 รายสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช 2552 รวมเป็น 6 รายเท่านั้นครั้นล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2563 วัดบางแพรกใต้ใช้เป็นสถานที่ส่งดวงวิญญาณของอดีตนักโทษและเจ้าของฉายามนุษย์กินคนซีอุยแซ่อึ้งหลังตกเป็นเหยื่อความอายุติธรรมนานกว่า 60 ปีและถูกจัดแสดงประจานที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 เป็นวันที่ซีอุยได้รับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กลับคืนโดยมีการชาปนกิจร่างณวัดบางแพรกใต้นับเป็นวัดที่ทุกดวงวิญญาณเรือนจำกลางบางขวางต้องใช้เป็นสถานที่ส่งทุกดวงวิญญาณไปสู่อีกภพตำนานเลยเป็นที่กล่าวขานต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนักวัดบางแพรกใต้วัดพระศรีสันเพชรเป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยาตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาสร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2035 โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 สร้างขึ้นบริเวณพระราชวังเดิมของพระเจ้าอู่ทองในช่วงของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ทรงยกบริเวณพระราชวังเดิมแห่งนี้ให้เป็นพุทธาวาสของวัดพระศรีสันเพชรเป็นสถานที่สำหรับพระมหากษัตริย์ทรงใช้ประกอบพิธีพระราชพิธีทางศาสนาส่วนพระองค์และบรมราชวงศ์ทั้งพระราชพิธีอื่นๆโดยวัดนี้เป็นวัดหลวงในพระราชวังโบราณต้นแบบของวัดพระแก้วในปัจจุบันณสมัยนั้นถูกพม่าเผาเอาทองไปตั้งแต่สมัยเสียกรุงครั้งที่ 2ซึ่งความโบราณที่หลายจุดกลายเป็นซากปรักหักพังทำให้สถานที่แห่งนี้ดูขลังและหลอนในสายตาของชาวต่างชาติร่วมอยู่ด้วยจากเรื่องเล่าและประสบการณ์มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมวัดแม้ว่าไกด์จะเตือนก่อนหน้านี้แล้วว่าห้ามหยิบจับสิ่งของอะไรภายในวัดกลับไปโดยเด็ดขาดมิเช่นนั้นอาจได้เจอดีแต่กลับมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ไม่เชื่อและได้หยิบเศษหินและเศษอิฐนำกลับไปด้วยเป็นจำนวนหนึ่งในระหว่างที่นั่งรถเดินทางกลับนั้นเขานึกขึ้นได้ตอนใช้มือล้วงกระเป๋ากลับเจอเศษอิฐจึงได้รู้ว่าตนเองเอาเศษอิฐกลับมาด้วยความไม่ได้คิดอะไรและไม่ได้ใส่ใจเลยทิ้งเศษอิฐทั้งหมดไว้ริมหน้าต่างรถบัสหลังจากถึงบ้านตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืนกว่าได้ฝันถึงสถานที่คล้ายโบสถ์ในวัดในความฝันนั้นได้พบกับผู้ชายตัวดำรูปร่างใหญ่นุ่งโจงกระเบนสีแดงหน้าตาทะมึนถึงแล้วพูดออกมาว่ากูเตือนมึงแล้วไม่ฟังเขาจึงวิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์พร้อมยกมือไหว้เพื่อขอโทษและร้องขอชีวิตหลังจากนั้นเขาจึงสะดุ้งตื่นขณะที่เขาตื่นขึ้นมานั้นมีอาการปวดหูอย่างรุนแรงและในขณะนั้นได้นึกและทบทวนเรื่องความฝันเขาจึงยกมือไหว้เพื่อขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปจากนั้นอาการปวดหูจึงค่อยๆลดหายอาการปวดไปจากเรื่องเล่านี้จึงเป็นที่มาห้ามหยิบอะไรออกไปจากวัดเด็ดขาดเพราะอาจจะมีเจ้าของมาทวงคืนสิ่งของที่มาจากวัดนั่นเองอีกเรื่องเล่าขานต่อมามีชาวบ้านเล่าว่าเมื่อราว60 กว่าปีที่ผ่านมามีกลุ่มชายชะกันหรือหัวขโมยได้เข้าไปลักลอบขุดหาลายแทงภายในบริเวณวัดพระศรีสันเพชรและได้พบกับลายแทงสมบัติที่ซ่อนอยู่ภายในวัดแห่งนี้และได้ขุดหาสมบัติล้ำค่าได้มากมายไม่ว่าจะเป็นทองเพชรนิลจินดาของคนในสมัยก่อน
ชาวบ้านเล่าต่ออีกด้วยว่าผู้คนเหล่านั้นสามารถขุดเจอสมบัติอย่างมากมายแต่ไม่สามารถได้เอาไปใช้ได้เพราะพวกเขาเหล่านั้นกลับพบเจอกับเหตุการณ์อันประหลาดหลายอย่างจนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้บางคนได้เสียสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยการเสียชีวิตของทุกคนนั้นกลับหาสาเหตุไม่เจอจากเรื่องราวเล่าขานสู่เป็นตำนานล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรุ่นหลังจริงหรือไม่จริงล้วนเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลแต่ปัจจุบันมีความเจริญเข้ามาเรื่องราวจากอดีตสู่ปัจจุบันอาจจะค่อยเลือนหายไปหรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าเชิงประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมวิดีโอนี้จนจบหากผิดพลาดประการใดผู้จัดทำต้องขออภัยด้วยนะครับหากมีข้อเสนอแนะคอมเมนต์ด้านล่างใต้วิดีโอได้เลยสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปทั้งในหน้าที่และการงานของทุกท่านด้วยเถิดด้วยความปรารถนาดีจากช่องมนตราศักดิ์สิทธิ์